reserve currencies นั่นคือตำแหน่งที่จีนประกาศเลยนะคะว่าต้องการให้หยวนไปอยู่ในตำแหน่ง reserve currency ให้ได้ค่ะ He wants to see the renminbi become a global reserve currency. เห็นพาดหัวนี้ปุ๊บมันจะต้องแบบเอ๊ะจริงเหรอทำยังไงอะทำได้เหรอจะทำจริงๆใช่ปะและที่จะต้องสุดท้ายเลยก็คือถ้าทำนะจะดีเหรอคะเพราะว่าตอนนี้ reserve currency ปัจจุบันของโลกใบนี้คือดอลลาร์สหรัฐใช่ปะและที่อยู่ๆอ่ะจีนอ่ะจะมาประกาศว่าหยวนจะมาเป็น reserve currency ให้ได้เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้ดอลลาร์สหรัฐมันดูเหมือนกำลังแบบเพลียงพล้ำอยู่หรือเปล่าจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เพราะว่ามีคนไปถามโดนัลด์ทรัมป์มาเหมือนกันว่าตอนนี้ค่า DXY ดอลลาร์สหรัฐมันอ่อนเกินไปหรือเปล่าซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกว่าไม่นี่กำลังดีเลยกำลังดีกับเศรษฐกิจมากๆมันก็เลยทำให้ทรายนึกถึงอีกสินทรัพย์หนึ่งนะคะที่ไม่ต้องออกแรงไม่ต้องสู้กับใครเลยค่ะแต่ดูเหมือนคนทั้งโลกเนี่ยอยากจะทุ่มเงินลงไปตรงจุดนั้นแล้วก็ดันให้มันกลายเป็น reserve currency ขึ้นมาให้ได้ก็คือทองคำคำถามก็คือถ้าเกิดว่า2คนจีนกับอเมริกาจะตีกันขนาดนั้นหรือว่าเราจะต้องเติมทองหรือเปล่านะซึ่งคลิปนี้ดูจนจบเดี๋ยวเราจะได้คำตอบกันจากความเบลอสุดๆไปเลยของโลกใบนี้ค่ะสนับสนุนข้อมูล reserve currencies หยวนดอลลาร์ทองคำของช่อง Sai Money Monster กันได้ที่ QR code นี้ค่ะหรือสนับสนุนช่อง Sai Money Monster กันได้ง่ายมากๆเลยนะคะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันกดเสพไว้ดูทีหลังก็ได้นะคะหรือที่อยากจะให้ทำมากที่สุดก็คือใช่กด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคะเผื่อ Sai ลงคลิปหน้าเราจะได้เจอกันไงดีไหมขอบคุณค่ะเข้าเรื่องเลยนะคะSaiเริ่มจากฝ่ายท้าชิงก่อนเลยก็คือหยวนของประเทศจีนค่ะซึ่งจีนประกาศเลยว่าต้องการจะโค่นบัลลังก์ดอลลาร์สหรัฐที่เป็น reserve currency ของโลกปัจจุบันนี้และแทนที่ด้วยหยวนของจีนค่ะข้อมูลนี้นะคะไซเอามาจากคำพูดเก่าของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของประเทศจีนค่ะว่าเราต้องการสกุลเงินที่แข็งแกร่งใช้ค้าขายกับนานาชาติได้อย่างกว้างขวางลงทุนในตลาดแลกเปลี่ยนสากลได้และเป็นสกุลเงินสำรองของโลกซึ่งข้อความนี้เอาจริงๆแล้วประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเขาพูดไว้ตั้งแต่ปี 2024 แล้วค่ะแต่มันเพิ่งจะถูกตีพิมพ์ออกมาเป็นสาธารณะนะคะผ่านนิตยสารของพรรคคอมมิวนิสต์ที่ชื่อว่าชิวฉีทำเอาฮือฮากันทั้งโลกเลยค่ะพอเห็นแบบนี้ปุ๊บคำถามแรกที่ขึ้นมาในหัวเลยนะก็คือว่าถ้าหยวนของจีนขึ้นมาเป็นสกุลเงินสำรองของโลกได้จริงๆจะดีเหรอเพราะบางคนบอกอย่างนี้นะคะว่าเนี่ยที่เงินมันเสื่อมค่าแล้วมันก็เฟ้อไปทั้งโลกขนาดนี้เพราะประเทศสหรัฐอเมริกาพิมพ์เงินเยอะเกินเหตุซึ่งก็ถูกต้องเลยเพราะว่าดอลลาร์สหรัฐเป็นสกุลเงินสำรองของโลกใช่ไหมคะทุกๆสกุลเงินเนี่ยมันผูกกับดอลลาร์ถ้าเกิดว่าดอลลาร์มันเฟ้อคนอื่นเขาก็เฟ้อด้วยค่ะซึ่งถามว่าสหรัฐอเมริกาพิมพ์จริงไหมเราดูได้ไม่ยากนะคะไปดูจาก M2 ได้เลยค่ะก็จะเห็นกราฟนี้นะคะว่าพิมพ์ฉ่ำแต่อยากให้ดูอีกกราฟนึงค่ะกราฟนี้เลยเปรียบเทียบกันเลยนะคะในการพิมพ์เงินระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาถ้าใครบอกว่าสหรัฐอเมริกาพิมพ์เงินฉ่ำแล้วจีนพิมพ์ฉ่ำกว่าอีกแปลว่าถ้าเงินดอลลาร์สหรัฐของอเมริกาเป็นสกุลเงินสำรองของโลกและทำให้ค่าเงินทั้งโลกเนี่ยมันเสื่อมมันด้อยค่าลงไปได้มากมายขนาดนี้เกิดเป็นจีนขึ้นมาที่พิมพ์เงินมากกว่าอเมริกาแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงนะคะว่าเงินเนี่ยมันจะเสื่อมค่าได้เร็วมากกว่าเดิมอีกค่ะเอาเถอะนะยังไงเรื่องนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่เกิดขึ้นหยวนยังไม่ได้เป็นสกุลเงินสำรองของโลกใบนี้ค่ะแต่ก็อยากจะมาดูเหมือนกันนะคะว่ามันมีความเป็นไปได้สักแค่ไหนถ้าอย่างนั้นเนี่ยไซขอเริ่มจากไซส์ก่อนละกันไซส์ของแชมป์ปัจจุบันคือดอลลาร์สหรัฐและหยวนที่เป็นผู้ท้าชิงค่ะดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะคะเขาเป็น reserve currency อันดับ1ของโลกใบนี้ค่ะข้อมูลในปี 2025 โลกใบนี้นะคะเก็บเงินดอลลาร์สหรัฐเอาไว้เป็น reserve currency เนี่ยอยู่เกือบ 56% ส่วนหยวนผู้ท้าชิงนั้นมีความเป็น reserve currency ของโลกนี้อยู่บ้างค่ะแต่อยู่แค่ 2% แต่เราจะต้องดูอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ 2% ของจีนกับ 56% ของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยโอเคตัวเลขถ้าดูแค่ตัวเลขนะมันต่างกันเยอะมากค่ะแต่ถ้าดูจากเทรนด์แล้วก็ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยปัจจุบันคือ 56% ที่ร่วงลงมาจาก 72% นะคะคือเป็นเทรนด์ขาลงมาเนิ่นนานค่ะในขณะที่หยวนของจีนเนี่ย
ที่ปัจจุบันคือ 2% แต่คือ 2% ที่ขึ้นมาจาก0จุดกว่าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะแปลว่าหยวนเป็นเทรนด์ขาขึ้นไงคะและถามว่าจีนอยากจะผลักดันให้หยวนกลายเป็น reserve currency ถามว่าจีนทำอะไรมาบ้างประเทศจีนเขามี road map เลยนะคะที่เขาวางมาว่าทำยังไงที่จะให้เงินหยวนเนี่ยกลายเป็นแบบสกุลเงินที่ popular ของโลกนี้ให้ได้เริ่มจากสิ่งที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงพูดในปี 2024 ที่ไซบอกไปเมื่อกี้เลยก็คือจีนเนี่ยอยากจะสร้างสกุลเงินที่แข็งแกร่งที่ทำให้มีการค้าขายระหว่างประเทศได้ทั่วโลกและมีการลงทุนใน exchange ต่างประเทศถามว่าตรงจุดนี้จีนทำได้หรือยังจีนทำได้นะสังเกตจากอะไรสังเกตได้จากง่ายๆเลยรอบๆตัวคนที่แบบอยู่ในสายการเงินทั้งหลายอะเริ่มพูดถึงหุ้นจีนกันเยอะขึ้นใช่ไหมคะหรือว่าบางโบรกเกอร์อะไรเงี้ยก็เพิ่งจะเปิดให้มีการซื้อขายหุ้นจีนได้หลายๆคนเริ่มอยากได้หุ้นจีนขึ้นมาและถามว่าเงินหยวนใช้ค้าขายกับต่างชาติได้ไหมได้ที่ฉีกหน้าสหรัฐอเมริกามากที่สุดเลยก็คือเงินหยวนจีนใช้ซื้อน้ำมันได้แล้วไม่ว่าจะเป็นน้ำมันจากอิหร่านหรือว่าน้ำมันจากรัสเซียหรือแม้กระทั่งน้ำมันจากซาอุดิอาระเบียเองตอนนี้ก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องซื้อขายด้วยดอลลาร์นะซื้อด้วยหยวนก็มีซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นบนโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นแผนเศรษฐกิจล่วงหน้าที่รัฐบาลจีนเขาวางเอาไว้ซึ่งตั้งแต่ที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงประกาศไปเมื่อปี 2024 นะคะ road map เนี่ยได้ถูกสร้างขึ้นโดยมีหลักการคือเงื่อนไขง่ายๆอยู่4ข้อที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยเขาแอสไซน์ให้รัฐบาลจีนจะต้องทำให้ได้ข้อ1คือจะต้องทำให้ธนาคารกลางของจีน PBOC เนี่ยกลายเป็นธนาคารกลางที่มีอำนาจและสามารถส่งอิทธิพลออกไปให้มีผลกระทบกับโลกใบนี้ได้ก็ทำได้ข้อ2คือจะต้องมีระบบการเงินที่มีประสิทธิภาพข้อ3คือระบบธนาคารจะต้องไม่พึ่งพาใครในที่นี้คือต้องไม่พึ่งพาดอลลาร์สหรัฐค่ะอันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่จีนเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกามาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะและข้อ4ก็คือจีนจะต้องทำตลาดหุ้นให้มีเสน่ห์ให้มีความน่าดึงดูดต่อต่างชาติให้ได้ก็อย่างที่บอกไปทำได้ไหมล่ะได้สิตอนนี้ใครๆก็เริ่มพูดถึงหุ้นจีนกันแล้วล่ะแต่พอฟังอย่างนี้แล้วนะคำถามต่อมาก็คือเอ้าก็พูดเอาไว้ตั้งแต่ปี 2024 ทำไมเพิ่งมาประกาศเป็นสาธารณะเพิ่งมาบอกให้โลกรู้เอาตอนนี้ปี 2026 เหรอมันอาจจะเป็นเพราะว่าจีนมองว่าดอลลาร์สหรัฐกำลังเที่ยงพ้ำพัดท่าเสียทีหรือเปล่าเพราะว่าปี 2025 ที่ผ่านมา DXY คือล่วงลงมามากกว่าติดลบ 10% แล้วก็สัปดาห์ที่2ของมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะค่า DXY เนี่ยมันล่วงหนักเลยค่ะทำให้ค่า DXY หรือว่า Dollar Index เนี่ยมันต่ำที่สุดในรอบ 4 ปีเลยมันก็เลยทำให้จีนอาจจะคิดว่านี่แหละคือจังหวะดีเลยที่แบบว่าดอลลาร์พลาดใช่ไหมจีนจะได้ออกมาโชว์ผลงานเลยว่าดูสิจ๊ะว่าจีนเนี่ยสามารถทำให้หยวนดูดีมีเสถียรภาพได้มากกว่านั้นนะซึ่งเอาจริงๆมันก็เป็นแมสเสจที่ทำให้คนฟังแล้วรู้สึกเหมือนมีคนมาบอกอย่างนี้นะว่าตัวนี้ก็ดีนะลองแทงดูไหมจ๊ะอย่างนี้เลยแบบฟังเสร็จปุ๊บเหงื่อซึมเอาไงดีวะแต่พูดถึงไซส์กันอีกครั้งนะเพราะต่อให้หยวนเนี่ยแบบออกตัวแรงจะโค่นดอลลาร์สหรัฐให้ได้วันนี้เนี่ยเมื่อเทียบไซส์กันมันต่างชั้นกันเยอะมากอยู่จริงๆที่ทรายบอกไปว่าดอลลาร์มัน56กว่า%ของโลกใบนี้ใช่ป่ะมันคือปริมาณเงินเนี่ย6 ล้านดอลลาร์สหรัฐในขณะที่หยวนเนี่ยเป็น reserve currency 2% มันคือปริมาณเงินแค่ไม่ถึง 250,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเองนะเนี่ยทรายว่ามันยังไกลกลับมาที่ดอลลาร์สหรัฐนะคะตอนแรกเนี่ยเอาจริงๆไซเห็นดอลลาร์สหรัฐมันร่วงลงมาขนาดเนี้ยไซเองเนี่ยนะก็แทบจะไม่ได้สงสัยแล้วว่าดอลลาร์มันแย่หรือเปล่าคือไซก็มองเลยว่าดอลลาร์คงแย่แหละเพราะที่ร่วงลงมาไม่ได้ร่วงธรรมดาร่วงถึงขั้นอ่อนค่าที่สุดในรอบ4 ปีที่ผ่านมาดูชาร์ตเห็นปะมันร่วงลงมาเป็นหน้าผาเป็นน้ำตกในแองการ่าขนาดนี้เราจะคิดว่ามันแย่ก็ไม่แปลกใช่ปะแต่มันทำให้เราเริ่มสงสัยเพราะว่ามีนักข่าวคนหนึ่งค่ะเขาไปถามโดนัลด์ทรัมป์ถึงการร่วงลงการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะเขาถามโดนัลด์ทรัมป์อย่างนี้ค่ะว่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่มันอ่อนค่าลงขนาดนี้เนี่ยค่ะคุณทรัมป์คิดว่ามันแย่หรือเปล่าคะแต่ทรัมป์ตอบว่าไงรู้ป่ะไม่แย่ถือว่าดี
ดีกับเศรษฐกิจเลยแหละลองฟังเสียงดู Do you think it's declined too much? No, I think it's great. I mean, the value of the dollar. Look at the business we're doing. Dollar's doing great. เอาซิในเมื่อประธานาธิบดีประเทศเขาบอกว่าเงินเขาอ่อนมาขนาดนี้มันไม่แย่นะเราก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มใช่ไหมแบบไม่แย่นี่มันไม่แย่เป็นยังไงนะใจก็เลยไปลองหาข้อมูลมาว่าเอาจริงๆดอลลาร์อ่อนเนี่ยมันดีกับประเทศสหรัฐอเมริกาได้จริงหรือเปล่าแล้วไซก็ไปเจอข้อมูลมาค่ะข้อมูลเนี่ยจะบอกว่าการที่ดอลลาร์อ่อนขนาดนี้แล้วเรามาสรุปเลยว่าสหรัฐอเมริกาแย่อันเนี้ยถูกแค่ครึ่งเดียวเพราะระหว่างดอลลาร์อ่อนกับดอลลาร์แข็งเนี่ยนะจะบอกว่าอเมริกาแย่หรือไม่แย่มันขึ้นอยู่กับว่าคนนั้นกำลังเชียร์ให้สหรัฐอเมริกาเป็นแบบไหนจะไปพูดถึงฝั่งคนที่คิดว่าค่าเงินแข็งจะดีกว่าก่อนซึ่งค่าเงินแข็งจะดีกว่าเนี่ยนะมันคือออริจินอลอเมริกาค่ะเป็นเรียกว่าสหรัฐอเมริการสดั้งเดิมละกันมันก็คือ financialized อเมริกาค่ะเป็นสหรัฐอเมริกาที่เน้นไปอยู่ในระบบการเงินในระบบเนี้ยดอลลาร์แข็งถึงจะดีถึงจะยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้เพราะพอดอลลาร์สหรัฐมันแข็งมันจะทำให้สินค้านำเข้าถูกลงพอสินค้านำเข้าถูกลงเท่ากับคนสหรัฐอเมริกามีอำนาจในการซื้อสินค้าจากต่างประเทศเข้ามามากขึ้นพอมีอำนาจในการซื้อมากขึ้นมันก็จะรู้สึกรวยขึ้นมาว่าแบบอะไรมันก็ถูกไปหมดแล้วพออะไรมันก็ดูถูกไปหมดใช่ไหมคะมันก็เลยจะทำให้คนสหรัฐอเมริกาเนี่ยสามารถกู้ได้มากขึ้นพอกู้ได้มากขึ้น US Treasury หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกามันก็ขายดีขายได้มากขึ้นเนาะแล้วมันก็ตามมาด้วยหนี้ก้อนที่ใหญ่ขึ้นแล้วพอทีนี้ไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์สหรัฐหนี้อเมริกามันได้รับความต้องการมีดีมานด์มากขึ้นเงินมันก็ไหลเข้ามาในประเทศมากขึ้นและทำให้สินทรัพย์ในสหรัฐอเมริกาหุ้นพันธบัตรอะไรใดๆมันพองค่ะราคาสินทรัพย์มันก็จะแพงขึ้นซึ่งไอ้โมเดล financializes อเมริกาเนี่ยนะคะมันจะดีก็ต่อเมื่อหนี้และเงินและสินทรัพย์ของสหรัฐอเมริกามีความต้องการหรือว่ามีดีมานด์สูงไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องไม่จบไม่สิ้นมันก็เลยทำให้บางคนคิดเหมือนที่ทรายคิดเนี่ยนะคะว่าอเมริกาใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอดถ้าอยู่ๆค่าเงินอ่อนคนไม่อยากได้หนี้ของอเมริกาขึ้นมาเดี๋ยวอเมริกาแย่แน่เลยอะไรแบบนี้แต่ค่าเงินอ่อนเนี่ยเอาจริงๆมันก็มีโอกาสที่จะเป็นข้อดีของสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีเศรษฐกิจอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่า productive อเมริกาหรือว่าเป็นเศรษฐกิจของการผลิตสิ่งของที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจขึ้นมาค้าขายจริงๆซึ่งไอ้ทรงเนี้ยมันจะทำให้สหรัฐอเมริกาสามารถที่จะตั้งโรงงานได้จริงๆเพราะพอค่าเงินอ่อนค่าแรงมันก็ถูกลงด้วยทำให้สามารถที่จะทำต้นทุนในการผลิตสินค้าได้ถูกลงสามารถที่จะแข่งขันสู้กับต่างประเทศได้ซึ่งถามว่าถ้าใครติดตามตั้งแต่การเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาของทรัมป์รอบเนี้ยมันก็ค่อนข้างตรงกับเป้าหมายของโดนัลด์ทรัมป์นะที่อยากจะดึงโรงงานอะไรต่างๆนานากลับเข้ามาอยู่ในสหรัฐอเมริกาให้ได้แล้วก็ประจวบเหมาะเลยด้วยกับช่วงนี้ที่สหรัฐอเมริกาบอกว่าไม่เอาแล้ว globalization น่ะฉันจะรวยคนเดียวจะเก่งคนเดียวจะเอาทุกอย่างกลับเข้ามาในอเมริกาให้หมดเลยก็ถ้าค่าเงินอ่อนก็แข่งกับคนอื่นได้มากขึ้นอาจจะใช่เลยซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น productive อเมริกาจริงๆนะเงินเนี่ยแทนที่มันจะเข้าไปทำให้แค่สินทรัพย์โตหุ้นแพงพันธบัตรขายดีอะไรอย่างเงี้ยมันกลับกันค่ะมันจะไปทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันเดินได้ด้วยการค้าขายผลิตสินค้าขึ้นมาจริงๆที่มันมีประโยชน์กับประชาชนกับชาวโลกจริงๆขายของจริงๆแบบนั้นแปลว่าถ้าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนใครได้ประโยชน์อุตสาหกรรมได้ประโยชน์บริษัทที่ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆได้ประโยชน์แต่มีคนได้มันต้องมีคนเสียค่ะคนที่เสียประโยชน์คือใครก็ตามที่เล่นกับพวกเครดิตปล่อยกู้ก็คือธนาคารและใครก็ตามที่ได้ผลประโยชน์จากการที่สินทรัพย์มันมีราคาพองขึ้นเรื่อยๆก็โบรกเกอร์ hedge fund exchange กองทุนต่างๆแปลว่าถ้าค่าเงินสหรัฐอเมริกามันจะอ่อนต่อแล้วก็คนที่น่าจะไม่ไหวเลยด่านแรกกองหน้าคือธนาคารที่ไม่ใหญ่พออาจจะมีการล้มระเนระนาดในสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นนะคะถ้าค่าเงินมันยังไม่หยุดอ่อนแล้วก็แต่ธนาคารที่มันใหญ่โตมากพอเขาเสียประโยชน์นะอาจจะมีแรงปะทะเกิดขึ้นค่ะและอีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อดีสุดๆเลยของค่าเงินอ่อนก็คือ
มันจะลดมูลค่าหนี้ที่แท้จริงของสหรัฐอเมริกาได้ค่ะดังนั้นถามอีกทีว่าดอลลาร์สหรัฐอ่อนเนี่ยมันดีหรือมันแย่กับสหรัฐอเมริกากันแน่ก็บอกเลยว่ามันดีค่ะถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาจะเปลี่ยนเกมการแข่งขันมาเป็นการแข่งแบบเกมระยะยาวที่ผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพออกมาจริงๆเพื่อที่จะแข่งกับตลาดโลกแต่มันก็จะแย่แบบแรงๆเหมือนกันเพราะว่าการที่จะเปลี่ยนถ่ายจากความเป็นออริจินอลอเมริกันที่อยู่กันแบบนี้แบบค่าเงินแข่งกันมานานเป็น100 ปีแล้วก็ได้ผลประโยชน์จากการที่สินทรัพย์ของสหรัฐอเมริกามันแพงขึ้นเนี่ยการเปลี่ยนผ่านเนี้ยรับรองว่ามันจะเจ็บปวดแล้วก็จะเจ็บลึกด้วยซึ่งไม่มีใครรู้นะคะว่าไอ้การเปลี่ยนผ่านถ้าเกิดว่าทำจริงๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาแบบหลาย10 ปีเลยก็เป็นไปได้ถ้างั้นสรุปได้เลยไหมว่าตกลงดอลลาร์อ่อนขนาดนี้พังไม่พังถ้ายังสงสัยวนแบบนี้อยู่ให้วนคลิปไปดูอีกรอบหนึ่งพอวนมาถึงตรงนี้เสร็จเราก็จะได้คำตอบเหมือนเดิมเลยว่าตกลงก็ไม่รู้ว่าจะตอบว่ายังไงดีเหมือนกันค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าผู้นำเขาจะตัดสินใจยังไงแต่จะบอกว่าไอ้คำว่าตกลงก็ไม่รู้ว่าจะตอบว่ายังไงดีนี่แหละคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดแล้วค่ะว่าเราทุกคนวันนี้กำลังอยู่บนทางแยกของเศรษฐกิจโลกหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจุดหักเหของประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้มีบ่อยๆเลยนะคะมันจะมีก็ประมาณ 2-3 ชั่วอายุคนถึงจะมีทีหนึ่งซึ่งไอ้คำว่าไม่รู้จะไปทางไหนดีนี่แหละค่ะมันคือคำตอบที่ชัดเจนสุดๆของความผันผวนที่รุนแรงมากๆเลยของสินทรัพย์ทั้งโลกตอนนี้ซึ่งพูดเลยว่าใช่สหรัฐอเมริกาคนที่เขากำตำแหน่ง reserve currency ในปัจจุบันนี้นะคะเขาก็ทำเต็มที่เลยเพื่อที่จะรักษากฎรักษาอำนาจรักษาเงินของเขาเอาไว้ให้ได้ซึ่งวิธีนั้นมันก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มันก็คือจะต้องทำสงครามแถมจะต้องเป็นการทำสงครามไปเรื่อยๆด้วยซ้ำทีนี้มันก็มาถึง reserve currency ตัวที่3ตัวที่ทรายบอกว่าไม่ต้องสู้ไม่ต้องทำอะไรไม่ได้เป็นใครไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้นแต่ทั้งโลกเหมือนกับว่าจะอยากเทเงินลงมาในตัวนี้ก็คือทองคำเพราะทองคำมันไม่ขึ้นอยู่กับชาติไหนทองคำไม่เบี้ยวหนี้ทองคำไม่คว่ำบาตรทองคำไม่อายัดทรัพย์ใครแล้วตอนนี้มันก็ชัดเจนมากๆว่าโลกนี้มันกำลังไม่ใช่ globalization อีกต่อไปแต่มันกำลังเข้าสู่ยุค multi power หรือว่าภาวะโลกหลากขั้วมันจะมีหลายๆอำนาจดังนั้นทุกประเทศก็เลยพยายามกระจายความเสี่ยงมากๆกระจายความเสี่ยงในที่นี้คือพยายามที่จะไม่พึ่งพาดอลลาร์สหรัฐให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นแหละแต่เราจะเห็นนะคะว่าใช่ที่ผ่านมาธนาคารกลางทั่วโลกกวาดทองเข้าคลังกันอย่างบาคลั่งสุดๆแม้กระทั่งกฎของ Basel III เขายังเปลี่ยนกฎในการบันทึกมูลค่าทองคำในธนาคารเลยค่ะจากที่บันทึกได้แค่ครึ่งเดียวเป็นบันทึกได้แบบเต็มนะคะทำให้เลเวลความเป็นสินทรัพย์ของทองคำมันก็กระเถิบขึ้นมาด้วยใครอยากดูตรงส่วนอธิบายนี้เพิ่มเติมไปดูได้ในคลิป Gold Corridor ค่ะซึ่งมาถึงตรงนี้เนี่ยมันจะต้องมีคนที่แบบดูมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วมีคำถามเดียวอยู่ในหัวเลยก็คือว่าเข้าทองเพิ่มไหมคะเพราะว่าทองคำมันแบบสวิตสวัสดมากใช่ไหมมันไปแตะ 80,000 กว่าบาทต่อ1บาทมาเรียบร้อยแล้วก็วันที่2กุมภาพันธ์มันร่วงค่ะมันร่วงลงมาแบบติดลบ 9% นั่นคือการร่วงที่แรงมากๆของทองคำเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งคือแร่เงินโอ้โหยอดฮิตเหมือนกันซึ่งแร่เงินในวันที่ทองร่วงมากกว่าค่ะร่วงลงมาติดลบสูงสุดเลย 27% จังหวะแบบนี้นี่แหละค่ะหลายๆคนก็เลยอยากรู้ว่าถ้ามันมีจังหวะแบบนี้เกิดขึ้นอีกเนี่ยคือต้องเข้าเพิ่มไหมคะถ้าจะอธิบายแบบสั้นๆอย่างนี้นะคะถ้าดูคลิปนี้มาด้วยกันตั้งแต่ต้นทุกคนจะเข้าใจแล้วว่าแม้กระทั่งโลกใบนี้เองผู้นำเองเขายังไม่แน่ใจกันเลยค่ะว่าเขาจะหันหน้าไปทางไหนดีจุดจบมันจะไปสรุปอยู่ที่ตรงไหนเพราะฉะนั้นความผันผวนในสินทรัพย์มันมีแน่นอนแต่จุดใหญ่ๆที่เราจะสังเกตได้ตอนนี้นะคะก็อย่างเช่นว่าไอ้นโยบายที่โดนัลด์ทรัมป์อยากจะได้กรีนแลนด์แล้วก็ฮึ่มๆกับนาโตอยู่เนี่ยมันจะสรุปเป็นยังไงแล้วก็ที่ใหญ่กว่านั้นอีกนะคะเพราะว่ามันมีผลกระทบแบบจริงจังทางการเมืองเลยก็คือ Federal Reserve ของสหรัฐอเมริกาค่ะว่าใครจะขึ้นมาเป็นประธานเฟดคนต่อไปหลังจากที่เจอโรมพาเวลหมดวาระเพราะว่า Federal Reserve ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะพูดเลยว่าบอร์ด12 คนน่ะมีผลกับการเงินทั้งโลกเพราะฉะนั้นจบสุดท้ายเลยนะคะว่าจะเข้าอะไรก็ตามจะทองก็เหอะจะสินทรัพย์ฝั่งสหรัฐอเมริกาหรือสินทรัพย์ฝั่งจีนก็เหอะดูที่เงินตัวเองดีๆเลยนะคะว่ามันร้อนหรือมันเย็นแล้วจะเข้าฝั่งไหนเนี่ยศึกษาเพิ่มเติมให้ดีๆเพราะการลงทุนมีความเสี่ยงจ้ะ